โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่าอิสราเอลได้ประกาศโจมตีภาคพื้นดินในขณะที่ตัวแทนจากสหรัฐอียิปต์และกาตาร์มีการหารือกันที่กรุงโดฮาและไคโรว่าจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้อย่างไรตอนนี้ค่ายผู้ลี้ภัยทั้ง3แห่งและเมืองเดียอัลบาลาเต็มไปด้วยผู้พลัดถิ่นที่อพยพหนีการต่อสู้มาจากพื้นที่อื่นๆไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันก่อนค่ะโดยเฉพาะประเด็นของอิสราเอลนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมค่ะว่าทางอิสราเอลค่ะเริ่มปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในพื้นที่ตอนกลางของฉนวนกาซาอีกครั้งค่ะโดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่าอิสราเอลได้ประกาศโจมตีภาคพื้นดินให้กับกลุ่มต่อต้านกลุ่มฮามาสที่ค่ายผู้ลี้ภัยบูเรชกับเมืองเดียอัลบาลาบริเวณตอนกลางของฉนวนกาซาอีกครั้งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะในขณะที่ตัวแทนจากสหรัฐอียิปต์และกาตาร์มีการหารือกันที่กรุงโดฮาและไคโรว่าจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้อย่างไรค่ายผู้ลี้ภัยบูเรชเป็น1ใน8ค่ายผู้ลี้ภัยประวัติศาสตร์ในฉนวนกาซาและเป็นค่ายที่มีขนาดเล็กที่สุดกินพื้นที่ประมาณ 0.5 ตารางกิโลเมตรมีผู้ลงทะเบียนเป็นผู้อยู่อาศัยเพียง 46,000 คนแต่ใกล้กันนั้นยังมีค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตกับมากาซีและอยู่ห่างจากเมืองเดียอัลบาลาไปทางตะวันตกเฉียงใต้เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะตอนนี้ค่ายผู้ลี้ภัยทั้ง3แห่งและเมืองเดียอัลบาลาเต็มไปด้วยผู้พลัดถิ่นที่อพยพหนีการต่อสู้มาจากพื้นที่อื่นๆของกาซารวมถึงชาวบ้านนับล้านคนที่ต้องหนีออกจากเมืองราฟาทางตอนใต้สุดหลังจากอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อเดือนพฤษภาคมในช่วงต้นปีที่ผ่านมากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF เคยมีปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อต้านกลุ่มฮามาสที่ค่ายผู้ลี้ภัยในภาคกลางของกาซามาแล้วและปฏิบัติการนั้นกินระยะเวลานานหลายสัปดาห์ค่ะและล่าสุดเมื่อวันพุธที่ 5 มิถุนายนนะคะ IDF ก็ระบุว่าเป้าหมายของปฏิบัติการรอบใหม่ที่บูเรสกับเมืองเดียอัลบาลาคือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ตั้งอยู่ห่างจากชายแดนอิสราเอลหลายกิโลเมตรทั้งบนดินและใต้ดินพวกเขาเริ่มโจมตีทางอากาศเข้าใส่กลุ่มเป้าหมายต่างๆทั้งที่มั่นกลุ่มติดอาวุธคลังเก็บอาวุธและอุโมงค์ใต้ดินสังหารผู้ก่อการร้ายได้มากมายอย่างไรก็ตามชาวบ้านจำนวนมากในค่ายผู้ลี้ภัยค่ะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการโจมตีรอบใหม่ของ IDFโดยในช่วงเช้าของวันพุธค่ะสำนักข่าววาฟาของปาเลสไตน์ได้มีการรายงานอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่แพทย์และหน่วยกู้ภัยนะคะว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลค่ะก็ทำให้มีอาวุธตกใส่บ้านเรือนหลายหลังในมากาซาและเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย11ศพค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตอีก2ศพหลังการโจมตีทางอากาศนะคะที่อาวุธตกใส่บ้านหลังหนึ่งใกล้ทางเข้าค่ายบูเลชและอีก2ศพเสียชีวิตจากกระสุนปืนใหญ่ที่ตกในเมืองอาบูอัลอาเจนทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเดียอัลบาลาค่ะต่อมาทีมแพทย์ขององค์กรแพทย์ไร้พรมแดนในฉนวนกาซาก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าสถานการณ์ที่โรงพยาบาลอัลอักซาซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์การแพทย์ไม่กี่แห่งที่ยังใช้การได้ในภาคกลางของกาซากำลังเข้าขั้นหายนะโดยในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิต70ศพและบาดเจ็บกว่า300รายถูกส่งมายังโรงพยาบาลแห่งนี้หลายคนเป็นแผลไฟไหม้รุนแรงมีแผลถูกยิงโดนสะเก็ดระเบิดกระดูกหักและอื่นๆทั้งนี้หลัง IDF เริ่มปฏิบัติการโจมตีเมืองราฟาเมื่อ6พฤษภาคมที่ผ่านมาพวกเขาบอกให้ประชาชนอพยพไปยังเขตเพื่อมนุษยธรรมที่ถูกขยายเพิ่มเติมซึ่งครอบคลุมพื้นที่เมืองอัลมาวาซีบริเวณชายฝั่งไปจนถึงเดียอัลบาลาโดยอ้างว่าที่นั่นมีทั้งเต็นท์ที่พักโรงพยาบาลสนามและเสบียงอาหารค่ะแต่สำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้เตือนเมื่อวันจันทร์ว่าพื้นที่สำหรับผู้พลัดถิ่นในเดียอัลบาลากำลังจะหมดลงแล้วและผู้คนกำลังแห่เดินทางไปที่นั่นด้วยความหวังว่าจะเจอสถานที่ปลอดภัยซึ่งไม่มีอยู่จริงอีกด้านหนึ่งนะคะตัวกลางเจรจาสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสอย่างสหรัฐอียิปต์และกาตาร์เดินทางไปหารือกันที่กรุงโดฮาและกรุงไคโรเพื่อหาทางบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันฉบับใหม่โดยสหรัฐกำลังรอการตอบสนองจากกลุ่มฮามาสเรื่องข้อตกลงหยุดยิง3ขั้นตอนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแจกแจงเมื่อวันศุกร์โดยอ้างว่าเป็นข้อเสนอจากฝ่ายอิสราเอลที่จะนำไปสู่การหยุดยิงถาวรในกาซาขณะที่กาซาระบุว่าพวกเขาได้ส่งมอบแผนดังกล่าวให้ผู้แทนของฮามาสแล้ว
พร้อมย้ำว่าพวกเขากำลังรอการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนจากรัฐบาลอิสราเอลหลังนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูออกมากล่าวว่าจะไม่มีการหยุดยิงถาวรจนกว่าพวกเขาจะบรรลุเป้าหมายหลักทั้ง3อย่างค่ะถ้าดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเลขของยอดผู้เสียชีวิตนะคะนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะอย่างน้อยๆมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่าเกือบ500 รายด้วยกันในฝั่งของเลบานอนนะคะส่วนใหญ่เป็นนักรบค่ะแต่ก็มีทางด้านของพลเรือนเหมือนกันที่รวมอยู่ด้วยสัก88 รายค่ะส่วนฝั่งของอิสราเอลเองทหารอย่างน้อย14 นายมีพลเรือน11 คนเนี่ยเสียชีวิตนะคะนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเองเปิดเผยค่ะว่าอิสราเอลเตรียมพร้อมที่จะยกระดับปฏิบัติการให้มีความเข้มข้นขึ้นตามแนวชายแดนที่ติดกับเลบานอนเป็นบริเวณที่ทหารอิสราเอลยิงตอบโต้กับพวกนักรบฮิซบัลเลาะห์แทบทุกวันเลยนะคะ8 เดือนที่ผ่านมาแห่งการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับฮิซบัลเลาะห์การยิงตอบโต้กันไปมาระหว่าง2 ฝ่ายทวีความรุนแรงขึ้นอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาอิสราเอลเองก็โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของเลบานอนด้วยนะคะเนทันยาฮูยังบอกค่ะว่าเราเองเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการที่เข้มข้นอย่างมากในทางเหนือและจะกอบกู้ความมั่นคงสู่ทางเหนือของเราอย่างไรก็ตามค่ะฮิซบัลเลาะห์เองเปิดฉากโจมตีหลายระลอกใส่ฐานที่มั่นของอิสราเอลรวมไปถึงได้มีการยิงขีปนาวุธนำวิถีเข้าใส่ฐานปล่อยไอรอนโดมในค่ายทหารของลามอสนับตาลีด้วยอิตามาเบนสกาวีรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของเนทันยาฮูนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเรียกร้องไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะในการปฏิบัติอย่างเร่งด่วนเพื่อฟื้นฟูความมั่นคงทางเหนือของฝั่งอิสราเอลนะคะแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าณตอนนี้เราไม่ต้องการเห็นสถานการณ์ความขัดแย้งที่มันลุกลามบานปลายซึ่งลังแต่จะนำมาซึ่งการเสียชีวิตเพิ่มเติมจากทั้งประชาชนอิสราเอลประชาชนของเลบานอนและจะก่ออันตรายใหญ่หลวงแก่ความมั่นคงรวมของอิสราเอลเสถียรภาพในภูมิภาคด้วยนะคะทางนี้เองออกมาปฏิเสธข้อสันนิษฐานที่ว่าก่อนหน้านี้สงครามเลบานอนใกล้เข้ามาแล้วและถ้อยแถลงต่างๆของรัฐบาลอิสราเอลบอกว่าพวกเขาพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทหารถ้ามันจำเป็นซึ่งมันมีความแตกต่างจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยบอกค่ะว่าได้ตัดสินใจดำเนินการปฏิบัติการทางทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมิลเลอร์บอกว่าณตอนนี้ยังอยู่ในขั้นที่เชื่อว่าพวกเขาอยากจะหาทางการทูตซะมากกว่านะคะมิลเลอร์เข้าใจดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการควบคุมที่ไม่อยู่สำหรับอิสราเอลด้วยตามแนวชายแดนทางเหนือของประเทศเขานะคะพลเมืองอิสราเอลหลายแสนคนค่ะไม่อาจที่จะกลับเข้าสู่บ้านพักของพวกเขาได้ค่ะโดยนะคะไม่ว่ามันจะไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าพวกฮิซบัลเลาะห์ยังคงยิงปืนใหญ่มีการโจมตีด้วยโดรนเล่นงานในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องมานะคะค่ะซึ่งประเด็นการต่อสู้กันระหว่างอิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์นะคะทางรอยเตอร์ค่ะก็ได้มีการสรุปความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์กำลังจะถึงจุดที่บานปลายหรือไม่ค่ะโดยความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนกำลังตกอยู่ในอันตรายหลังจากที่มีการสู้รบกันเป็นเวลานานกว่า8 เดือนที่เกิดจากสงครามฉนวนกาซาด้วยความเป็นปริปักษ์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นและทั้งสองฝ่ายส่งสัญญาณถึงความพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ซึ่งทางสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ได้มีการเผยถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งดังนี้ค่ะทำไมพวกเขาถึงต่อสู้กันนะคะประเด็นนี้ฮิซบอลเลาะห์และอิสราเอลค่ะได้มีการยิงตอบโต้กันไปมาตั้งแต่วันที่8 ตุลาคมปีที่แล้วหรือ1 วันหลังจากที่กลุ่มฮามาสโจมตีเข้าไปในชุมชนทางใต้ของอิสราเอลและจุดชนวนให้เกิดสงครามในฉนวนกาซาฮิซบอลเลาะห์เป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสและประกาศว่าการโจมตีมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ภายใต้การโจมตีของอิสราเอลในฉนวนกาซาอย่างไรก็ตามอิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์ได้ร่วมทำสงครามกันมาแล้วหลายครั้งโดยในครั้งสุดท้ายคือปี 2006 ทั้งนี้อิสราเอลมองมานานแล้วค่ะว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดบริเวณชายแดนของตนและรู้สึกกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับคลังแสงที่เพิ่มขึ้นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ก่อตั้งขึ้นในซีเรียฮิซบอลเลาะห์ถือว่าอิสราเอลเป็นรัฐนอกกฎหมายที่ก่อตั้งขึ้นบนดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองและต้องการเห็นอิสราเอลสูญสิ้นไป
ต่อมาประเด็นผลกระทบที่ผ่านมาค่ะคืออะไรรอยเตอร์สรุปบอกว่าการโจมตีในครั้งนี้มีผู้คนหลายหมื่นคนของทั้งสองฝั่งชายแดนถูกบังคับให้ต้องลี้ภัยออกจากบ้านการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลได้โจมตีพื้นที่ที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ปฏิบัติการทางตอนใต้ของเลบานอนและโจมตีหุบเขาเบกาใกล้ชายแดนซีเรียการโจมตีของอิสราเอลได้สังหารนักรบของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนไปแล้วประมาณ300รายซึ่งมากกว่าที่สูญเสียไปในปี 2006 ทั้งนี้ในอิสราเอลการที่ประชาชนจำนวนมากต้องพลัดถิ่นถือเป็นประเด็นทางการเมืองใหญ่และทางการคาดหวังที่จะจัดการให้ผู้พลัดถิ่นสามารถกลับบ้านได้ตั้งแต่1 กันยายนเป็นต้นไปและประเด็นที่ว่ามันจะแย่กว่านี้ได้มากแค่ไหนนะคะรอยเตอร์บอกว่ามากทีเดียวอย่างไรก็ตามค่ะแม้จะมีความรุนแรงของการสู้รบแต่การเผชิญหน้ายังถูกมองว่าเป็นไปในแบบค่อนข้างจำกัดโดยทางนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลค่ะได้บอกว่าอิสราเอลเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการอย่างเข้มแข็งในภาคเหนือแต่ก็เปิดกว้างต่อข้อตกลงทางการทูตที่จะฟื้นฟูความมั่นคงทางตอนเหนือในขณะเดียวกันก็เตรียมการโจมตีทางทหารเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกันทั้งนี้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนทันยาฮูได้กล่าวว่าเลบานอนจะถูกเปลี่ยนเป็นฉนวนกาซาหากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เริ่มทำสงครามเต็มรูปแบบขณะที่ชีคนาอิมกัสเซมรองผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็มีการส่งสัญญาณค่ะว่าทางกลุ่มไม่ได้พยายามที่จะขยายความขัดแย้งแต่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์พร้อมที่จะต่อสู้กับสงครามใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์อย่างไรก็ตามค่ะกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็ยังได้ส่งสัญญาณอีก1 สัญญาณนะคะถึงการเปิดกว้างต่อข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อเลบานอนในที่สุดแต่จะไม่มีการพูดคุยใดๆจนกว่าอิสราเอลจะหยุดโจมตีฉนวนกาซาค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ